ไม่ดังแต่อร่อยร้านลุงแดงกับป้าติ๋มลุงแดงก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นยาจีนแล้วก็อาหารตามสั่งนะครับโอ้โหนี่คนพื้นที่แนะนำเลยนะครับเจ้าของโรงแรมที่เราไปพักอยู่เขาแนะนำมาเลยว่าร้านนี้เนี่ยข้าราชการหรือว่าคนพื้นที่แดกกันจริงๆจังๆเลยนะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นยาจีนแต่ว่ามีตามสั่งที่อร่อย40 บาทคะน้าหมูกรอบดูนี่เต็มหน้าแดกอะไรสักขนาดนี้อยู่ริมถนนทางจากอัมพวาที่จะไปบางคนทีนะครับขวามืออร่อยด้วยมาไม่ถูกก็โทรถามเอาเนี่ยผัดซีอิ๊วหมูกรอบอร่อยว่ะบ้านๆฮะตามสั่งบ้านๆภูทรน้อยเยอะด้วยหมูตุ๋นยาจีนครับลองให้หมูคั่วตับด้วยนี่คือหมูคั่วตับนะฮะมันจะอยู่เนื้อมันจะอยู่ตรงคั่วตรงตับมันก็จะติดผังผืดบ้างอะไรบ้างเอาได้ทีเดียวเครื่องยาจีนนั่นมากลองมาดูโอ้โหเส้นหลุดหวานอร่อยเดี๋ยวไปต่อที่ก๋วยเตี๋ยวในตำนานก๋วยเตี๋ยวเรือลุงเลยอะไรข้าวต้มเรือข้าวฮีอะไรร้านก๋วยเตี๋ยวลุงเจ๊กไม่ใช่เหรอข้าวต้มลุงเจ๊กสัตว์กูมั่วเองยาวกันไปวันนี้ไปต่อเดี๋ยวแดกต่อนะครับก่อนไปมื้อกลางวันกับมื้อเย็นรวมกันเลยอร่อยออกแนวหวานหวานเผ็ดนี่อะไรข้าวไก่ของใครของมึงลองแดกหน่อยโอ้โหเฮ้ยคือร้านนี้เนี่ยน้ำราดมาเนี่ยโอ้โหเต็มจานภูทรไปร้อนอร่อยลุยแดกข้าวต้มแห้งลำสุดท้ายของลุ่มแม่น้ำแม่กลองนะครับข้าวต้มเรือเจ๊กที่โด่งดังในหลายรายการที่เราเห็นกันแต่ความจริงแล้วเขาขายมานานมากจริงบางทีผมก็เจอคนพื้นที่ที่เป็น FC ถนัดแดกเขาก็บอกอยู่ว่าขายมานานมากนะครับมาเวลา 4 โมงเย็นจอดรถที่วัดเพชรสมุทรแม่กลองนี่แหละแถวตลาดแม่กลองนี่แหละตรงท่าเรือข้ามฟากเนี่ยเรือข้ามฟากอยู่นี่เห็นไหมข้ามฟากก็คือข้ามฝั่งนั่นแหละลุงเขาจะมาตอน 4 โมงเย็นตรงนะครับแล้วก็จะมีคนมานั่งรอดูบรรยากาศคนนั่งรอก็ต้องต่อคิวนะครับต่อแถวรอแดกก็จะมีข้าวต้มเป็ดมีหลายอย่างนะครับเดี๋ยวรอดูว่าจะแดกอะไรกันดีเดี๋ยวผมจะแดกด้วย
ยังไม่ถึง ยามหมดแล้วนะ ยังครับ ต้มตี ฮะ ต้มตีให้ ใส่ยาม ได้ ไม่ทัน รอนะครับ มีต้มเป็ดต้มไก่ อีนี่หนูจะอร่อยหมดแล้วครับนะผมไม่ได้ขายอร่อยแล้วครับอีนี่หนูก็จะอร่อยครับ อร่อยลุงเจ๋งก็ต้มอร่อยอยู่แล้วครับ ร้อนมาเอามามาเร็ว โอ้มีทั้งแห้ง มีทั้งน้ำด้วยฮะ ไม่มีตังค์ก็ไม่เป็นไรครับไม่มีตังค์ก็ไม่ต้องให้ครับ เออ ครับนี่แล้วก็ตังค์ก็ไม่เป็นไรครับผมก็ไม่มีตังค์ครับ ไม่ต้องให้ด้วยลุงผมประชดหรอก แล้วแต่ครับ เออ คนขายเขาอินดี้นะดู ลุกกี่ยามครับ สี่ครับ ข้าวแห้งหมดเลยครับเป็ด อันนี้ใส่ถุงนะเดี๋ยวล้างรอต่อนี่เลยครับ ได้แล้วเว้ย ได้แล้วเว้ย ไอ้เป็ดอะจะเป็นเครื่องในเยอะครับนะ ขายมากี่ปีแล้วครับลุง ผมขายมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ ขายตั้งแต่เด็ก ไอ้ชุดหลังๆนี่ขายมา32 ปีครับ มีชุดหลังชุดแรกด้วยฮะ ไอ้ชุดแรกผมขายตั้งแต่ทำระบาดแล้วครับ โอ้ ขายตั้งแต่ชามละบาท โอ้โห ตั้งแต่พ่อขายแล้วนะผม อ๋อ นี่รุ่นหนึ่งแล้ว รุ่นนี้ขาย32 ปีแล้วครับเอาไปก่อนครับ นี่เอาไปก่อนวางนู้นเอาละได้แล้วข้าวต้มแห้งเป็ด นี่เลยคุกครับ 20 บาท ดมหอมมีความหอม ข้างในไส้มันเลือดนี่แตงกวาคนก็รอ แล้วก็นั่งแดกกันตรงนี้นะเนี่ย แพ็คเป็ดแพ็คไก่ อืม ไก่ คอนเซ็ปต์ลุงเขาขายถ้วยก่อน ให้นั่งกิน คนใส่ถุงต้องนั่งรอ เอาละนี่คือตำนานของรุ่มแม่น้ำแม่กลอง เดี๋ยวเอาข้าวต้มแห้งไก่ถ้วยดีกว่า ได้แล้ว ต้มไก่แห้ง กับข้อไก่ 20 บาทแล้วถ้วยละ นี่ลากผักชีมายังเป็นอย่างนี้อยู่เลย โอ้โห เอาละเรือข้ามฟากแม่งข้ามจังเลยสงสัยไม่มีสะพาน คนแถวนี้ก็ยังเป็นคนพื้นที่อยู่ ที่มากินส่วนใหญ่ก็คนพื้นที่นะครับ เห็นมีมาจากต่างจังหวัดก็มี เอาลองข้าวต้มไก่แห้ง ข้าวแห้งต้มไก่มีเลือดอยู่แล้ว ผมชอบไก่มากกว่าเป็ดนะไก่มีแต่เนื้อข้อไก่นี่ข้อไก่พะโล้เลยถือห่อเนี่ยเข้าไปดิสวยรสชาติเค็มน้อยๆน่ารักแล้วขายถุงจริงนะครับ 20 บาทบางคนมาซื้อก็ซื้อใส่ถุงกลับบ้านไปด้วยคืนนี้นะครับไฮไลท์ของจังหวัดสมุทรสงครามอีกร้านหนึ่งข้าวหกไอ้เหี้ยข้าวแกงปักแหกสถานีรถไฟแม่กลองเจ้านี้ขายตั้งแต่5 ทุ่มถึงช่วงเช้าแค่นั้นขายดึกๆ
กลางวันไม่ขายเย็นไม่ขายกูขาย5 ทุ่มต้องลองให้ได้ไม่พลาดเขาบอกว่า เป็นสุดยอดข้าวแกงอีกร้านหนึ่งเลย ผมต้องไม่พลาดไปเจอกันคืนนี้ ถึงแล้วครับ ผมอยู่ที่สถานีรถไฟแม่กลองนะครับ จังหวัดสมุทร จะไปสุพรรณแล้วไงไอ้เหี้ยสมุทรสงครามครับผม สถานีรถไฟแม่กลองในตอนนี้เป็นเวลาประมาณ5 ทุ่มนะครับ มีอะไรอ่ะเหรอ มีร้านข้าวแกงอยู่ร้านหนึ่งครับที่ร้านปักแขกเปิดเฉพาะวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ตั้งแต่4 ทุ่มครึ่งถึง5 ทุ่มนี่แหละ จนถึงหมดอ่ะประมาณตี 4เขาก็เริ่มหมดแหละเพราะนั้นก็ไม่ต้องมา หลังจากนั้นนี่ก็คืออดแดกก็คนเยอะแล้วอ่ะ ดูดิเต็มไปหมดเลยก็คือรถไฟเป็นแบ็กกราวด์มีลิงไซส์มี VIP ด้วยนั่งตรงเสือนี่แหละนะอ่ะไปลองเลยดีกว่าไหนๆก็มาแล้วรีบเลยเดี๋ยวของหมดไปเว้ยฮะขาดองขาหมูผักกาดดองขาหมูผักกาดดองอ๋อเรียกสั้นๆนะขาดองขาหมูน้ำแดงโอ้มีเขียวหวานแล้วก็มีปลากายมีข้าวแกงสารพัดเลยครับเทียบเลย เดี๋ยวรอพุงปลาดุกเขาบอกที่นี่เด็ดใช่ไหมพุงปลาดุกเสร็จยังไม่รู้ยังไม่เสร็จนะนี่ร้านข้าวแกงป้าแขกเขาเปิดมากี่ปีแล้วพี่เปิดมากี่ปีแล้วนานแล้วนะผมเอาพุงปลาดุกแล้วก็มีอะไรนะเอาเนี่ยเขียวหวานรอเดี๋ยวรอแล้วก็มีอะไรนะครับนี่แกงไก่เอาแกงไก่นี่อะไรอ่ะนี่กบกระเบนแกงเนื้อเอากบเอากระเบนด้วยเอาพะโล้ด้วย แล้วก็เนี่ยแล้วนู่นอะไรอ่ะพี่นู่นอ่ะสุดอ่ะปลาดุกค่ะนั่นนะหมูหวานแล้วนั่นปลาดุกอะไรอ่ะแกงปลาดุกค่ะแกงเขียวหวานอ่ะอ๋อแล้วเดี๋ยวมันจะมีท้องปลาดุกมาอีกอย่างนึงเอานั้นเอาด้วยนะครับท้องปลาดุกกับปลาดุกเลือกกับแม่เอาข้าว4นั่งนู้นโต๊ะนู้นเลยครับผมพะโล้ด้วยนะครับพะโล้ด้วยนะได้มาแล้วสำหรับข้าวแกงป้าแขกนะครับโอ้โหราคาถูกมากเลยไม่อยากจะเชื่อข้าวนี่5 บาทนะครับจานละ5 บาทแล้วก็กับข้าวเนี่ย25 บาทโอ้โหเดี๋ยวรอท้องปลาดุกนะครับซิกเนเจอร์ยังไม่ออกเดี๋ยวก็คงจะมานี่เลยลูกชิ้นปลากรายหรือเปล่าลองดูนะครับเป็นเขียวหวานลองก่อนคำแรกเขาบอกว่าร้านนี้มาเนี่ยต้องปลาเก็นแตกเท่านั้น โอ้โหเผ็ดจริงแกงเผ็ดกบดูดิดึกดื่นเที่ยงคืนยังมีคนมานั่งเจียหินเจียอะไรไม่รู้ไม่หลับไม่นอนไปทำรายการที่ไหนกูต้องเจอเสียงพวกนี้ตลอดแกงกบแกงเผ็ดกบอร่อยดีใส่ช้อนกลางหน่อยไปเดี๋ยวทีมงานแม่งอนามัยอันนี้เป็นเขียวหวานไก่โดนไปสองอย่างแล้วอร่อยเลยนะครับเผ็ดทุกจานกลางโอ้โหจะสะอึกเพื่อนี่กลางปลาดุก
ยังไม่ใช่แกงท้องปลาดุกนะครับ เดี๋ยวมีแกงท้องปลาดุกต่างหากเลยไงมาแล้วปูสะอึกมาแล้วจัดจ้านซะเหลือเกินขอจัดเข้าไปก่อนเลยคำนี้โอ้ยซูดเลยซูดน้ำปลาหน่อยน้ำปลาก็อร่อยเป็นแบบปลากระเบนครับกระเบนเผลอแผบเดียวข้าวจะหมดแล้วแดกเป็นพระชั้นเพลเลยสั่งปลาไหลอย่างเหลือเกินแต่ละอย่างเขาก็ร้อนแรงแรงร้อนอ้าวหมูอะไรนะเมื่อกี้เขาบอกลืมแล้วขาหมูอะไรทุกอย่างแดกก็ไม่ทันครบรอบวงเลยข้าวหมดแล้วเมื่อวานมีใหม่พะโล้ต่อที่สั่งพะโล้มาด้วยเพราะว่าเอามาตัดเผ็ดนะครับจะได้เจอเผ็ดแล้วก็ตบด้วยหวานหน่อยหวานจริงดีดุยหมูกระเทียมโอ้โหซูดปากไม่รู้ซูดจากอันไหนแต่ผมว่าเป็นมาจากแกงกบกับแกงลูกชิ้นอร่อยและถูกนะครับและดีด้วยมีราคาเป็นรถไฟข้าวแกงปลาแขกเดี๋ยวรอซิกเนเจอร์ของร้านนะครับท้องปลาดุกแกงเผ็ดท้องปลาดุกรอแป๊บหนึ่งตอนนี้ชอบแกงกบเดี๋ยวซัดกบต่อนะรอแป๊บโอ้โหเดี๋ยวไม่ทันไรเลยมาแล้วฮะร้อนๆเลยครับท้องปลาดุกหรือพุงปลาดุกนั่นเองโอ้โหดูฮะพลาดไม่ได้เลยฮะอันนี้ซิกเนเจอร์ของร้านเขาเลยนี่ใหญ่ๆนี่เลยเนี่ยขาย25 บาทจริงเหรอสุดยอดยอมใจโอ้โหแล้วก็มีต้มผักกาดนี่เขาบอกว่าขายดีสุด2 อย่างนี้ของร้านเอาละท้องปลาดุกต้องขอเติมน้ำเอาเลยเต็มฮะเต็มฮะเต็มหนุบหนับเด้งดึงคือเห็นเนี่ยนี่พริกทั้งนั้นเลยนะว่าพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงผมชอบเมนูนี้กับกบอร่อยโอ้โหของใหญ่บอกจัดไปอีกคำหนึ่งปลาเค็มเริ่มมาแล้วครับเสร็จแล้วต้องบวกด้วยร้อนครับสุดยอดนี่ดูหมูผักกาดดองไม่เอาหมูดีกว่าร้อนๆเลยเห็นควันไหม
โอ้ยตายแล้ว เข้าไปเลยกำลังแสบเลยมันมากทรมานตัวเองอีกแล้วอื้อหือนี่กูเป็นอะไรเนี่ย บ้าเหรอ ไม่ใช่ชอบอ้าวโอ้ยโอ้ยพ่อคนแม่เป็นเผ็ดบวกร้อนครับ สุดยอด โอ้ยแบบมองสาวที่ข้างๆแจ่ม ไปแล้วพรุ่งนี้เจอกันนะครับ เอ้ยธนาแดกภูทรสมุทรสงคราม แดกต่อ แล้วก็นอน